เอออิงโอ้น้าผึ้งนวลนี่นาเอ๊ะเธอมาได้ยังไงเนี่ยเอ๊ะเอาละทุกคนฉันมีอะไรข่าวดีจะบอกจะให้ครับไหมนี่ใช่ไหมนี่ทำไมถึงเงียบนะทำไมถึงเงียบกันหมดนี่ฉันรู้แล้วเงียบได้ไหมอ้าวเอ๊ะอะไรนั่นตกลงตามนี้ได้เลยครับ